สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะวอร์มอยากจะมาแชร์10กิจกรรมนะคะที่วอร์มชอบทำอยู่บ้านนะวอร์มเชื่อว่าใครหลายๆคนตอนนี้นะคะเริ่มหมดไอเดียแล้วนะคะวอร์มก็เลยคิดว่าทำวิดีโอนี้ขึ้นมาดีกว่าเพื่อที่จะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนนะคะกิจกรรมแรกนะคะที่วอร์มชอบทำตอนเวลาอยู่บ้านนะก็คือทำขนมนะคะคือถ้าใคร follow IG ของวอร์มนะคะวอร์ม1โนนาโกะเนี่ยวอร์มชอบโพสต์สตอรี่ตลอดเลยว่าวอร์มเนี่ยทำขนมนะคะวอร์มเนี่ยเริ่มทำขนมมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วนะคือเป็นกิจกรรมที่วอร์มแบบชอบทำมากแล้วมันทำให้วอร์มคลายเครียดดีนะคะตอนเวลาเรียนป.เอกอะไรเงี้ยแล้วมันเครียดๆนะวอร์มก็จะชอบลงมาทำขนมนะคะมีคนใน IG ขอมาเยอะเหมือนกันนะว่าอยากจะให้วอร์มทำซีรีส์ทำขนมอะไรเงี้ยถ้าใครสนใจคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่วอร์มชอบทำในครัวเนี่ยก็คือการทำชาหรือว่าเครื่องดื่มนะทาง Tempo Tea Bar นะคะเขาก็ได้ส่ง DIY ชานมไข่มุกมาให้วอร์มนะคะคือมีส่วนผสมทุกอย่างครบเป๊ะเลยนะคะทางแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะคะในแพ็กเกจก็จะมีไข่มุกชานะคะแล้วก็ผงนมนะคะแล้วก็มีหลอดแถมให้ด้วยทุกคนวันนี้นะคะวอร์มก็จะมาทำให้ดูนะคะว่ามันทำยังไงนะก็อย่างแรกนะคะทุกคนก็ตั้งหม้อแล้วก็ต้มน้ำก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะต้มไข่มุกนะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะแบบปุดๆเลยนะทุกคนแล้วก็ถึงจะใส่ไข่มุกลงไปนะคะพอใส่ลงไปปั๊บเนี่ยก็ทุกคนจะต้องคนเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไข่มุกมันจะติดกันนะแล้วก็ต้มอยู่ประมาณ20นาทีนะคะแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราต้มเนี่ยเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันนะคะน้ำเชื่อมเนี่ยวอมก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะสัดส่วนนะคะก็ประมาณ1/4ถ้วยนะใส่เข้าไปในถ้วยแล้วก็ใส่น้ำร้อนตามไปนะคะเพื่อที่จะละลายน้ำตาลนะคือวอมใส่น้ำเข้าไปอีกเพิ่มอีกนะเป็น2เท่าของน้ำตาลนะคะเพราะว่าวอมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะพอทำน้ำเชื่อมเสร็จนะคะไข่มุกก็เสร็จพอดีนะเราก็แยกไข่มุกออกจากน้ำแล้วก็มาใส่น้ำเชื่อมแทนนะคะพอใส่น้ำเชื่อมเสร็จเนี่ยก็ต้องคนไข่มุกนะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกันนะคะพอมาทำชากันนะคะเราจะตั้งกาต้มน้ำเลยนะน้ำนะคะวอมก็จะใช้ประมาณ2ถ้วยใหญ่นะคะเต็มเลยนะมาต้มถุงชานะคะวอมเนี่ยที่วอมต้ม2ถุงนะคะพอดีว่าวอมทำให้คุณพ่อด้วยนะต้มจนประมาณมันสีชาเข้มแล้วนะคะก็เอาถุงออกแล้วก็พอถุงออกเสร็จเนี่ยก็ใส่ผงนมลงไปเลยนะคะตอนแรกนะคะวอมจะใส่2ถุงนะแต่ว่าพอดีว่าพอวอมใส่ถุงนึงแล้วชิมแล้วเนี่ยมันก็เข้มข้นแล้วนะคะวอมก็เลยไม่ได้ใส่2ถุงลงไปนะนั้นนะคะวอมก็ใส่นมสดลงไปนิดนึงนะคะก็พอใส่ลงไปแล้วเนี่ยวอมก็จะต้มอยู่อีกประมาณ 2-3 นาทีเพื่อที่จะให้แบบนมมันอุ่นนะคะจากนั้นนะคะทุกคนก็เอาแก้วตัวโปรดของทุกคนมาเลยนะแล้วก็ใส่ไข่มุกลงไปนะคะจะใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ว่าในวิดีโอนี้นะคะวอมใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่ชาลงไปเลยนะคะโอ้ยดูน่ากินมากพอตัดต่อวิดีโอนี้แล้วมันแบบน่ากินถ้าใครอยากลองผลิตภัณฑ์นี้นะคะชานมไข่มุกแบบ DIY นะ Homemade ของ Tempo Tea Bar นะคะสามารถใช้ Discount Code ของ Warm ได้นะคะลด 20% นะคะ Warm Inna 20นะคะในเว็บไซต์ของเขานะก็จะได้ชานมไข่มุกที่ทุกคนอยากกินนะคะนี่คือตอนลองครั้งแรกนะคะน่าฟินมากกิจกรรมที่3นะคะที่วอร์มทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยก็คือออกกำลังกายนะคะทุกคนคืออย่าทำแบบวอร์มนะคือวอร์มเนี่ยออกกำลังกายประมาณ2อาทิตย์ครั้งนะคะตอนที่กักตัวอยู่ในบ้านตอนนี้นะการออกกำลังกายนะคะเป็นอะไรที่สำคัญต่อสุขภาพนะคะไม่ว่าทุกคนจะกักตัวในคอนโดเล็กขนาดไหนนะคือมันก็จะมีทูทอเรียลที่สามารถเราออกกำลังกายได้นะคะในสเปซอันเล็กๆนะช่วงนี้นะคะวอร์มชอบออกกำลังกายตามเอมมี่วองนะคะคือเขาเนี่ยเป็นเทรนเนอร์อยู่บน YouTube นะท่าออกกำลังกายง่ายมากนะคะถ้าใครไม่ชอบออกกำลังกายนะคะการทำงานบ้านเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคือวอร์มเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบบ้านรกนะคะคือถ้าพอรกขึ้นมาเนี่ยวอร์มก็จะคิดอะไรไม่ออกนะมันจะทำงานไม่ได้เป็นระเบียบนะคะคือมันก็เป็นการฝึกวินัยอย่างหนึ่งแหละให้กับตัวเองนะคะคือพอตอนเราเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็จะมีวินัยมีระเบียบนะกิจกรรมที่5นะคะก็คือการจัดเก็บของเก่านะคะคือวอมเชื่อว่าคนหลายๆคนเนี่ยแบบเก็บของไว้เยอะมากแต่ว่าในช่วงชีวิตธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลามาดูของเก่านะคะบางของเก่าเนี่ยเราอาจจะแบบซื้อมาแล้วก็ลืมไปเลยนะคะหรือว่าบางอันเนี่ยเราซื้อมาแล้วก็มันอาจจะมีประโยชน์ให้สำหรับคนอื่นก็ควรที่จะบริจาคไปให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ
กิจกรรมต่อมานะคะที่วอร์มเพิ่งเริ่มทำตอนช่วงกักตัวนะคะก็คือการปลูกต้นไม้นะคือวอร์มเนี่ยไม่เคยเข้าใจคุณแม่เลยว่าทำไมคุณแม่เนี่ยชอบปลูกต้นไม้นะคะแต่ว่าพอมาลองทำเองเนี่ยก็รู้ว่ามันเป็นการเยียวยาจิตใจอย่างหนึ่งนะคะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบมากขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลูกต้นไม้แฟนซีนะเราสามารถปลูกผักที่แบบซื้อมาได้นะคะอย่างเช่นผักกาดอันนี้นะคะที่วอร์มชอบกินผักกาดเนี่ยวอร์มก็เอามาตัดเหลืออยู่สักประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มาแช่น้ำไว้มันก็จะโตขึ้นนะอีกอันนึงนะคะที่ทุกคนชอบปลูกนะก็คือต้นหอมนะคะปลูกแล้วเนี่ยก็ประหยัดอีกด้วยนะคะเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องซื้อผักบ่อยๆนะคะสามารถปลูกกินเองได้เลยนะเวลาตอนวอร์มเด็กๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยวอร์มเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือนะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยวอร์มคิดว่าพอเวลาอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้เราเปิดโลกใบใหม่เปิดความรู้ให้กว้างขึ้นนะคะส่วนตัวนะคะวอร์มชอบอ่านหนังสือสไตล์ self development นะคะหรือว่านิยายให้แบบหลุดโลกไปเลยนะเพราะว่ามันจะได้คลายเครียดจากการเรียนป.เอกบ้างนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยคือปัจจุบันมันก็มีออนไลน์คอร์สอะไรเงี้ยแบบสั้นๆอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะมีฟรีบ้างหรือว่าต้องจ่ายตังค์บ้างนะคะแต่ฟรีเนี่ยมีเยอะมากเลยนะทุกคนสามารถเรียนได้ตลอดเวลานะคะก็ถือซะว่าใช้เวลาในการกักตัวครั้งนี้นะคะเป็นโอกาสในการเรียนสิ่งใหม่ๆนะทุกคนที่เราอยากเรียนมาตั้งนานแล้วก็ได้อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือการดูแลตัวเองนะคะสปอยตัวเองบ้างแพมเพอริงอยากจะบำรุงผิวอะไรอย่างนี้ก็จัดเต็มกันได้เลยนะคะเพราะว่าคือเราก็มีเวลาเยอะมากขึ้นเนาะถึงเราจะต้องทำงานจากบ้านบ้างแต่ว่าเราก็ควรที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะสม่ำเสมอกันไปนะกิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือการนั่งสมาธินะคะคือวอร์มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยช่วงนี้จิตตกเพราะว่ามันก็มีแต่ข่าวไม่ดีเกิดขึ้นนะคะมีคนตายทุกวันเลยเพราะว่าโรคระบาดนะคะก็จะทำให้จิตใจของเราไม่สบายใจนะคะก็การนั่งสมาธิหรือว่าถ้าใครไม่ชอบนั่งสมาธิเนี่ยก็เดินจงกรมได้นะคะการเดินจงกรมนะคะก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นการเดินช้าๆเป็นวงกลมนะคะแล้วก็โฟกัสอยู่ที่กับการเดินของเรานะคะคือถ้าใครเริ่มทำสมาธิใหม่ๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทำวิธีนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะแล้วก็อยู่บ้านปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะคะทุกคนถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีกิจกรรมอะไรพิเศษอยากแชร์กับคนอื่นนะคะคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย